อนเทนต์นี้ทุกคนเห็นไหมตามมากันติดๆเลยสมมติว่าอย่างงี้ว่าเราแบบว่าไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันเลยล่ะทีเดียวแต่จริงๆแล้วเรามากันแบบติดกันเพราะว่ามันเป็น Official Trailer ไงอืแต่มอันนี้เขาบอกว่าเป็น Official Trailer สุดท้ายก่อนจะฉายแต่ว่าเขาฉายกันอืมไปแล้ไปแล้วว เออแล้วเราเพิ่งมาทำแต่ไม่เป็นไรเพราะเว่าเพราะจริงนะออเรื่องช้ามันเป็นเรื่องของช่องเรา เป็นปกไม่ติช้าสิแปลอืมกไม่ใช่สิเแปลกนะจ๊ะทุกออคนจ๋าแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ต่อให้ช้าแค่ไหนยังไงนะครับถ้าสมมติว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจเราก็จะชวนทุกคนไปปากทีกับเรื่องที่เราอยากทำนี่แหละจ้าอ่าแล้วคอนเทนต์นี้แตกต่างไปจากเดิมด้วยใช่จริไหมงปอนเพราะนี่เป็นหนังนะและจริงๆแล้วเป็นอ๋อหนังผีเป็นภาพยนตร์ด้วยไทยเอออืมเป็นภาพยนตร์ไทยนะทุกคนซึ่งจริงๆแล้วหนังผีเนยพี่ป๊อปปฏิเสธในการชมแต่พอเป็น Official Trailer ก็พอไหว แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่า Official Trailer ของเรื่องนี้คือเรื่องอะไรเพราะฉันก็จำชื่อเรื่องไม่ได้เหมือนกันอ๋ออืมคำสารภาพของหมอผีครับตัวอย่างสุดอืท้ายเขาเป็นตัวมอย่างสุดท้ายต้องคำสารภาพของหมอผีนะครับไม่ต้องตกอันใจที่พี่เจมส์ไม่มาเพราะว่านางทำไม่ได้เรื่องนี้เพราะกลัวว่านางกลัวหมอผีกลัวอืมนางกลัวอยู่นางกลัวอยู่นางกลัวนะจ๊ะตัวเองเหรอเออ นาง แรกลัวหมองมากผีพี่หมอผีไงอ๋อ เออ นางกลัวหมอผีอืเพราะนางเป็นมผีแต่อันนี้เธอไม่ต้องกลัวนะ QR code ขึ้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะโอนได้เลยนะใช่ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวเรารวยเพราะเรารวยยาก ฝากด้วยนะครับทุกคนขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณจริงๆจ้าขอบก็อย่าลืคุณมากๆครัมนะครับ บ Subscribe ไลค์หัวใจแชร์ก็ยังรอทุกคนให้ทำอยู่เหมือนเดิมนะจ้าถ้าเข้าอ๋อมาใหม่ก็อย่าลืมด้วยฝากด้วยนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าจะเอาชื่อเราไปพูดในโซเชียลนะฝากติดแฮชแท็กหน่อยเนาะจะได้เข้าไปนั่งดูกันด้วยแล้วก็ไปพูดไปคุยด้วยกันนะจ๊ะโอเคจ้าฝากในช anel ภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยนะจ๊ะฝากด้วยนะคอืรัมบโอเคพร้อมยังไปดูกันได้ยังตัวพร้อมอย่างพร้อมจ้ะสุดท้ายจ้ะของคำสารภาพของหมอเอ อุ้ยอุ้ยนิมนต์เจ้าค่ะพ่อจะตื่นกี่โมงเมื่อคืนคงกินหนักที่บ้านลุงศักดิ์น่ะเพิ่งกลับมาพี่บุ๋เมื่อลุมงศักดิ์นี่เองโอ้ my god นี่เองไม่หาชุดขาวๆสะอาดสะอาดใส่ในวันศึกหน่อยเหรอวะ มันอัปมงคลนะเนี่ย ความเชื่อมั้งหลวงพ่อ โอ้ทำไมอเล็กหน้าเบิร์นขนาดนี้เนี่ยเอาเรื่องมาจากเดอะโพสต์เลยดิโอ แม่ไหวไหมเนี่ย มัวแต่ห่วงแดกเหล้าเนี่ย แม่ตายก็เพราะมึงไงพ่อเฮีย พูดจาให้มันเกรงใจคนที่มันเจ้าชีวิตมึงหน่อยนะไอเด็กเหี้ย เจ้าชีวิตเฮียอะไรวะ ทั้งมึง ทั้งแม่มึงอ่ะ กูจะทำยังไงก็ได้ อุ้ยแต่ละ มึงกลับมาหากูเนี่ยเพราะมึงรู้ว่ากูทำได้ มึงอยากให้หานั้นตายใช่ไหม ให้มันตายทรมานที่สุด มึงเลือกแล้วนะ มึงไปรวบรวมชิ้นส่วนศพมา 20 ศพ กูจะมาทำพิธีหาดวงวิญญาณที่เหมาะกับตัวมึง แล้วมึงจะใช้งานมันยังไงก็ได้ หญิงชายไม่ว่าจะเริ่มกันอย่างไร สุดท้ายก็จบที่สมสู่ ไอ้ต่อ อะไรไม่ดีเองก็อย่าไปยุ่งนะเว้ย น่ารำคาญหลวงพ่อ จงเพื่อฟังคำครู ไม่งั้นอาคมมันจะกัดกินของจะเข้าตัวมึงและจะแลกด้วยชีวิต อู้แต่ละหล่อเยี่ยวรลูถกหน้าพ่อเหรอ อืมเยี่ยวรถสดเยี่ยวรถสดเหมือนเลยเหรอใช่ อืมปัวคำสารภาพของหมอผีไหนพี่ป๊อปดูได้จริงเหรอ ยังไง Official Trailer ไง Official อื Trailer ม Official Trailer ตอนแรกว่าจะไปดูในโรงเริ่มจะอยากเปลี่ยนใจ ทำไมอ่ะพี่ว่าโปรดักชันเขาเลิศออกเปลี่ยนใจทำโปรดักไมชั่นโลดแต่ดูท่าทางจะผีดุอ่ะ มันดูไม่สแกร์จำเนาะ
มัน มั เป็น น ดู หลอนแบบห แม่ ล น อน แต่ ส ว่าย ด มัน ส เป็น ย ดู องอะ มันดูเป็นผีแบบที่เห็นนะอุ๊ยหมายถึงว่าเอา ไม่ได้ ไป ผี ถอด ตุ้ง แว่น แช่ ถอด ใช่ แว่น ไหม พี่ปอนอย่ามา ไม่ ทำ ได้ แบบนี้นะ ไม่ได้ผีตุ้งแช่อย่างนี้ใช่ไหม มันไม่ ที่ ได้ จะพู ผี ด แบบอยู่ๆก็แห่มาอย่างเงี้ย อ่า มันไม่ได้แบบว่าสแกร์จัมป์อะมันเป็นผีแบบ มันเป็นอารมณ์เรื่องไสยศาสตร์เลี้ยงผีเอามาใช้เงี้ยนะ ใช่รู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องเล่าจาก The Ghost Radio ใช่ไหมที่ ใช่ รู้สึกน่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบติดลมบนอ่ะคนจะ อ๋อ ฟังเยอะมากอย่างเงี้ยใช่ มัน ไม่ ก็เลยน่าจะ รู้ มีส มา ตอ ก่ รี่ อบ าน งอย่างที่มันมีความ based on true story จริงๆผมก็ ใช่ รู้สึกว่า ใช่ คนก็เลยรู้สึกว่ายิ่งน่าสนใจ เพราะว่าเรื่องเนี้ยเอาจริงเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำมันพิสูจน์ไม่ได้อ่ะ เอาอย่างนี้ แต่ ต้องเรียกว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อันนี้คำนี้มีจ ใช่ ริง ใช่ อะไรอย่าง ใช่ นี้ ถู เป็นต้ ก น ขอความไม่เชื่ออย่าลบหลู่เดี๋ยวขอแอบเมาส์ด้วยความที่ ไปได้ยินสัมภาษณ์มา เออ บทเนี่ยคาถาไอตอนที่ใช้อ่ะเขาเอาคาถาจริงมาใช้นะ แต่ไม่จบ อื แล้ว ม พี่ชาคิดอ่ะ ไปซ้อมบทที่ห้างซ้อมบทที่ไหนจำไม่ได้ละท่องบทคาถาเนี่ย ไฟดับจ้า อืม ไฟดับเลยจริง ๆ เลย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะจ๊ะ เอ อื อ ม พอมันมีสมาธิอะเนาะ อืม ไหนยังไงสิเอาสิ ก็ ฉันจะเปิดจากเรื่องอันนี้ก่อนนะ ฉันจะเปิดจากเรื่องเล่า เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าแบบเรื่องคือมีความฝันจะมาเล่าให้ฟังอย่างนี้ดีกว่า มันไม่ใช่เรื่อง อุ๊ย จริงเป็นความฝันจะเล่าให้ฟัง เปิดมาก่อนเล เอย อ เปิดมา คือ ขอไป ภาพ เติ ที่ ม เขา ปากได้ไหมเนี่ย สยองซีดหน้าซีดเลยตอนเนี้ย ภาพภาพที่เกิดขึ้นในในในเทรลเลอร์เนี้ยมันเหมือนภาพที่ เอ่อ พี่ปอ อั น นนี้ก็เอาความ ให้ ฝัน ป๊อป มาน อ เล่าน ให้ ได้ ฟัง นะ เนาะ คืนนี้นะ มันเป็นความฝันเอามาเล่าให้ฟังเนอะว่ามันเกิดมันมีแบบนั้นจริง ๆ การที่แบบว่ามีวิญญาณแบบนอนทับเหยียบ อะไรอย่างเงี้ย อืม ยืนอยู่บนหัวอะไรอย่างเงี้ย มันแบบเกิดขึ้นจริง มันมีความแบบจุดที่วิญญาณยืนอยู่ลุก ลุกด้วย อะไรอย่างเงี้ย มันเกิดแบบความแบบมันปวดมันร้าวมันอะไรอย่างเงี้ย มันแบบมันโดนบิดมันโดนเหมือนแบบบีบอยู่อะอย่างเงี้ย มันมีอยู่จริงในความฝันนะที่บอกอย่างที่บอกมาว่า อันนี้เป็นเรื่องเล่าจากความฝันนะแล้วก็ ใครเชื่อ ไม่เชื่ออย่าลบไม่เอาใหม่ ใครเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นแค่เรื่องเล่านะจ๊ะทุกคนจ๋าหมายถึงว่าเรื่องเล่าจากความฝัน อ่ะ แล้วก็ Ghost แล้วก็ ปาก วิ ที ธีการ Ghost Channel แล้วก็วิธีการที่มันคือด้วยความที่จะบอกว่าเขาใช้คำว่าศรัทธาที่มันถูกล่มสลายมันศรัทธาที่ล่มสลายไปแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย อืม มันเลยกลายมาเป็นแบบยิ่งหนักเข้าไปอีกเพราะว่าคือก่อนหน้าเนี้ยคือเขาศรัทธาเนี่ยไม่ศรัทธาผ้าเหลืองอย่างมันคือศรัทธาในความดีศรัทธาในความเป็นพ่อเป็นแม่เนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเกิดเจอแบบนี้ขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยแล้วก็ เขาโดนทำร้ายอะเนาะพอโดนทำร้ายเสร็จปุ๊บ อืม แล้วก็คือการแบบนั้นมันเหมือนกับ มันเป็นการต่อกรรมอะมันไม่เป็นยุติกรรมอะนึกออกไหมวิธีการแบบนี้มันคือสิ่งที่แบบว่า เข้าใจว่าเจ็บแค้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางเรื่องบางราวอ่ะ การเจ็บแค้นมันเกิดขึ้นในจิตเนาะคือถ้าสมมติเราวางได้ปุ๊บเราไม่ไปต่อเนื่องไม่ก่อต่ออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้บางลง อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่ามันยิ่งเข้มขึ้นมันยิ่งแบบร้ายแรงขึ้นเพราะจิตมันอาฆาตจิตมันพยาบาทเนาะนึกออกมาพอจิตมันอาฆาตจิตมันพยาบาทปุ๊บแบบความผ่องใสมันไม่เกิดมันเกิดจากความแบบขมุกขมัวใดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบ มันถึงชีวิตได้โดยที่แบบว่าบางทีมันไม่จำเป็นต้องแบบมีอะไรแบบสามารถพิสูจน์ได้ในเชิงวิทยาศาสตร์มาพรากไปอย่างเงี้ยนึกออกไหมเธอบางทีมันแบบ คือมันต้องมันต้องไปเจอนะคนที่แบบว่าเจอแบบรอยเท้าเหยียบกลางอกอย่างเงี้ยตื่นมาแล้วเจอรอยเท้าเหยียบกลางอกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบโด คน น น นั้ อน นละ คือ เมอ คนเนี้ยเหรอ ไม่ใช่ฮะ คนนั้นน่าจะโดนถีบนะ แรงมาก
ไม่มันดูมันแล้วแต่ไงว่าแบบว่ามันเคยเจอกับอะไรยังไงมาบ้างอะไรเงี้ยแล้วมันเห็นนะว่าแบบว่าเฮ้ยมันมีคนเห็นว่าเป็นรอยเท้าอย่างเงี้ยนึกออกมาเจ้าตัวไม่เห็นอะไรเงี้ยแต่พอก้มมาดูอีกทีเห็นอะไรเงี้ยแล้วก็ก้มไปดูอีกทีไม่เห็นอะไรเงี้ยก็มีอะไรเงี้ยมันก็ อืมเออก็น่าสนใจอยู่แต่ว่าได้ทุกคนบับบุญอันนี้คือเรื่องบับบุญนะคืออืมทำบุญไว้สักหน่อยต่อให้เราไม่รู้หรอกว่าเราไปแบบว่าล่วงเกินใครมาแล้วบ้างหรือเปล่าวะเพราะเรามันคงไม่ได้เกิดมาจากชาตินี้ชาติเดียวถ้าเราเป็นความเชื่อแบบพุทธนะเนาะแล้วก็โหสิกรรมกันไปอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็เอ๊ะ คือเป็นเรื่องเล่าความฝันเนาะให้ฟังเบาๆคราวนี้มันเรื่องนี้แหละเรื่องโปรดักชันเรื่องราวของคำสารภาพของหมอผีกันบ้างโอ้ว่าลมขึ้นดีเอนะอดีนะหมายถึงว่าดีหมายถึงว่าตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าหนังไทยมันพัฒนาไปในทางที่ดีอ่ะเนาะอืมในดูแง่ของโปรดักชั่นเราเห็นนะต้องมาช่วงหลังโควิดมาแล้วมันจะมีในช่วงโควิดที่เรารู้สึกมันชะงักไปพอหลังโควิดมันก็เหมือนกับเริ่มฟื้นฟูกันใหม่มันจะมีช่วงที่แบบหนังไทยดูฟลอปไม่กระทั่งหนังต่างชาติก็ตามอย่างเงี้ยผมว่าตอนนี้มันถึงยุคที่กลับมา2-3 ปีผ่านมาเนอะมันมีหนังไทยเกิน100 ล้านเกินเกือบ1,000 ล้านอืหลายๆเรื่องอย่างเงี้ยมผมทำให้วงการหนังวงการภาพยนตร์ไทยมันค่อนข้างพัฒนามีคนกล้ากลับมาลงทุนมากขึ้นอืมทำให้มันมีแนวหนังต่างๆฉีกช่องหลายๆช่องซึ่งแต่ก่อนมันก็จะแบบซ้ำๆนู่นนี่นั่นขายวัยรุ่นขายนักเรียนก็แต่ขายแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยวันนี้มันก็ค่อนข้างมีสตูดิโอหลายๆสตูดิโอลงทุนกับกับกับวงการเรื่องนี้อะไรเงี้ยผมก็ราวแบบนี้รู้สึกว่าใช่แล้วผมรู้สึกว่ามันโอ้โหแต่โปรโมชั่นเมื่อกี้คือฮอลลีวูดใช่ใช่ได้เลยนะใช่เพราะว่าตอนที่ฟังสัมภาษณ์อ่ะพี่บุ๋มก็พูดเลยว่าหูโปรดักชันมีความฮอลลีวูดมากแล้อืวก็อมย่างที่เล่าให้ฟังนอกรอบเนอะดนตรีอ่ะก็ไปจ้างออร์เคสตราที่เขาแบบเล่นครีเอทเพื่อทำหนังเลยอืที่ดับลินมน่ะเราเห็นเม็ดเงินที่ลงไปแม้กระทั่งในเทรลเลอร์เมื่อกี้ก็เห็นแล้วนะว่าเม็ดเงินที่ลงไปไม่น่าจะสูญเปล่าเลยแน่ อืมเพราะว่าเซตติ้งต่างๆก็มันต้องมีเซตอัพจริงมีโลเคชันจริงด้วยแหละแต่ว่ามันก็ต้องมีการที่สร้างขึ้นมาแล้วมันดูสมจริงเสื้อผ้าเมคอัพเอ่อทุกอย่างของประกอบฉากผมว่ารู้สึกว่ามันมีการลงทุนที่ที่เห็นภาพแล้วมันรู้สึกว่าทำให้เรารู้สึกเข้าไปอยู่ในตัวเนื้อเรื่องได้ค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันดูสมจริงจริงๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ด้วยจากเรื่องพื้นฐานที่มันเป็นจาก The Ghost Studio เนอะผมว่าคนนับล้านนะเคยได้ฟังเรื่องนี้แหละแต่ตัวผมอืมเคยฟังเหมือนกันแต่เรื่องนี้แต่ว่าไม่ได้จบฟังจนจบเพราะถ้าจำไม่เหมือนจะค่อนข้างยาวเรื่องเงี้ยอะไรเงี้ยมันมีการเล่าแล้วเล่าหลายรอบอืหลายความต่อมเนื่องอะไรเงี้ยนะครับใช่แต่เมื่อกี้จากบทบาทเอาจริงดูจากโปรดักชันเซตแล้วว่ารู้สึกว่าสมจริงแล้วหนึ่งเลยมาทำให้เรารู้สึกว่าเข้าไปอยู่ในเนื้อเรื่องค่อนข้างง่ายแล้วถ้าลิ่งเรื่องพวกผมว่าชอบดูนะหนังอย่างเงี้ย ผมไม่ค่อยกลัวไม่ใช่ไม่ค่อยกลัวรู้สึกชอบหนังพวกเนี้ยถามว่าตกใจไหมมันก็มีบ้างแต่ว่าถามว่าถึงขั้นได้แบบโอ้โหติดตาดูคงไม่ใช่แต่ชอบแบบอยากรู้อยากเห็นนะเอาจริงเป็นป้าข้างบ้านเป็นคนอยากรู้อะไรอยากลองอะไรเงี้ยแต่คงแบบก็คงไม่ได้ลบหลู่ขนาดนั้นแต่ดูจากในเรื่องเมื่อกี้ผมว่าบทบาทหนักท่านจะตกที่อเล็กซ์เขาน่าจะเล่นตั้งแต่เป็นลดน้ำหนักคนที่เรื่องนี้ชายคนที่มีศรัทธาจนเป็นคนที่หมดศรัทธาแล้วกลายเป็นอีกคนหนึ่งอะ ผมว่ามันต้องมีการ transform หลายๆอย่างนอกจากเมคอัพนอกจากการลดน้ำหนักมันต้อง transform ด้วยตัวเองเนี่ยแต่ว่าในการกับเข้ากับบทอ่ะผมว่ามันค่อนข้างจะมีมิติตัวละครค่อนข้างเยอะส่วนตัวพี่ชายที่ผมว่าน่าจะเป็นพ่อหมอพ่อหมอใช่แต่ว่าในส่วนตัวไม่ได้พ่อหมอในเรื่องผมรู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นคนร้ายคือน่าจะเป็นคีย์ของเรื่องที่แบบทำให้ทุกอย่างมันพลิก เป็นอยู่ผู้ใช่อยู่เบื้องหลังแต่ว่าเอาคงแบบสุดท้ายแล้วจริงๆมันน่าจะเป็นตัวอเล็กซ์เองแหละที่จะเลือกหรือไม่เลือกอะไรอย่างเงี้ยแต่น่าจะเป็นแบบเหมือนว่าเป็นคีย์เป็นเครื่องมือที่นำพาตัวละครของอเล็กซ์ให้เข้าไปอยู่ในโลกของอีกด้านหนึ่งมีอืผลกับเส้นมเรื่องใช่ใช่ก็เป็น น่าจะเป็นแบบ supporting อืมน่าจะแบบผมว่าน่าจะเป็นสีสันที่ฉูดฉาดแล้วผมว่าเชื่อมือชาคริตอยู่แล้วว่าเขาเล่นบทอย่างเงี้ยเขาเล่นเป็นอะไรก็ได้จริงๆแล้วเนาะเราก็รู้อยู่ แต่ว่าถ้าบทอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาน่าจะทำให้มันฉีกได้กว่าเดิมอีกด้วยตัวเขาที่สามารถอินกับคาแรคเตอร์ได้ค่อนข้างง่ายเรารู้อยู่ว่าเขาเล่นแบบไหนเขาเล่นแบบเมธอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ยังไม่ได้ดูแค่เทรลเลอร์เนาะส่วนชิปเซอร์ไพรส์ที่อย่างที่บอกที่บุ๋มรัญญาซึ่งไม่ได้เล่นหนังมาเกือบ20 ปีอะไรเงี้ยแล้วกลับมาอืเล่นผมว่ามมันต้องมีอะไรในเรื่องนี้ทำให้พี่บุ๋มสนใจแน่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็พี่อ่
พี่เวย์ฟอร์คอนเนอร์อะไรเงี้ยแล้วตัวละครหลากหลายคือเรารู้สึกว่าเราเห็นตัวละครหลายๆตัวแบบแวบๆเนาะแต่เราเห็นเส้นอืเรื่องบางอย่างมแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าด้วยความที่พอเขาตัดแบบแนวแบบค่อนข้างเหมือนเป็นหนังทริลเลอร์แอคชั่นอ่ะมันฉับไวนิดนึงกับตัวดนตรีด้วยเลยผมรู้สึกว่าก็เลยยังไม่ได้เห็นชัดเจนว่าตัวใดทำอะไรเนี่ยอะไรขนาดไหนได้บ้างเนี่ยแต่ว่าดูจากเทรลเลอร์เมื่อกี้แล้วอะถ้าไม่ได้กลัวผีผมว่าก็ไปดูนะในโรงผมว่าไปสนับสนุนหนังไทยกันพี่ป๊อปผู้กลัวผีจ้ะเดี๋ยวพี่ขอเวลาแป๊บหนึ่งได้จ้ะ สเต็ปเดิมจ้ะเสียบปลั๊กบนไม่เสียบปลั๊กล่าง แบตอุ๊ย running low ค่ะ อืมก็เป็นไงเอาจริงๆอ่ะถ้าใครติดตามจะรู้ว่าปอบะเป็นคนไม่ดูหนังผีแต่อืเรื่องม เนี้ยพอไปฟังสัมภาษณ์แล้วแบบเฮ้ยถ้าโปรดักชันขนาดนี้มันคู่ควรกับการโดนหลอกไหมวะ เออฉันจะผู้คต้องนกับการนอนยอมโดนไม่หลับทั้งหลอกเพื่อที่จะไป3 วันดูเงี้ยเหรอ เออหนังไทยแบบว่าลงทุนทำขนาดนี้มันน่าไปซัพพอร์ตนะจะไปดูซิว่าไอ้ที่เขาบอกว่าทำแบบนี้เนี่ยพอออกมาเป็นภาพแล้วมันขนาดไหน ซึ่งในเทรลเลอร์เห็นเลยว่าแบบโหแน่นเรื่องน่ะอย่างที่อัพไล่ลิสต์มานักแสดงแต่ละคนซึ่งคิดมาดีแล้วบทก็เชื่อว่าน่าจะเข้มข้นแล้วแบบเห็นอเล็กซ์แบบเฮ้ยทรานส์ฟอร์มจริงๆแม้กระทั่งอืมแบบ ต้นกลางจบอะเราเห็นอ่าเลยว่ามาแบบปับแบบหูแป๊บเดียวเราเห็นเลยว่าเออว่ะเราเราจะได้ดูอะไรที่มันแบบแค่ acting อย่างเดียวก็น่าจะคุ้มแล้วนะกับดูเรื่องนี้บวกกับโปรดักชันที่แบบฮอลลีวูดขนาดนี้อืมเราปอบคิดว่าคือด้วยความที่อย่างเมื่อก่อนอะจะเป็นคนไม่แบบเฮ้ยไสยศาสตร์มันจริงเหรอวะมันเป็นเรื่องไกลตัวมากอะนะแต่หลังๆอะ ก็ได้ไปอยู่ในวงวานของกลุ่มบางกลุ่มที่เขาแบบเรื่องไสยศาสตร์มันเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นทุกวันอ่ะจนเรารู้สึกว่าเออว่ะมันมีของอย่างนี้อยู่ในโลกเว้ยเพียงแค่เราไม่ได้ไปอยู่ในโลกเดียวกับเขาแต่มันอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละเออแล้วมันก็น่ากลัวมีแบบได้ฟังมาหลายเรื่องที่แบบน่ากลัวมากๆอ่ะที่แบบเฮ้ยมันทำได้ขนาดนั้นจริงเหรอแล้วของพวกเนี้ยมันไม่ได้น่ากลัวแบบอย่างที่พี่ปอนบอกอ่ะไม่ได้ผีแบบแห่ตุงแช่มาอะไรเงี้ย แต่มันสยองแล้วมันมันกัดกินความกลัวแบบดีที่มันแบบตายดีกว่าอย่างนี้เลยอะเคยฟังเรื่องมาหลายๆเรื่องที่แบบเฮ้ยมันหนักมากนะแล้วกับเรื่องเนี้ยให้อารมณ์นั้นเลยแล้วทำโคตรเรียวเลยแล้วดูแล้วแบบถ้าเข้าไปดูในโรงจะรอดจนถึงซีนสุดท้ายไหมวะอะไรอย่างเงี้ยเออจริงแล้วแบบดูเมคอัพเนาะเออ แต่สุดท้ายอ่ะปอรู้สึกว่าไม่ว่าหนังจะเป็นหนังสยองหนังรักหรือหนังอะไรก็ตามแต่อ่ะมันจะต้องให้อะไรคนดูบางอย่างซึ่งพี่ปอนก็แตะไปแล้วแหละตั้งแต่ต้นเรื่องไสยศาสตร์เรื่องพระเรื่องความเชื่อเรื่องศรัทธามันก็ไม่พ้นหรอกที่จะมาต้องมาพูดถึงความชั่วความดีอืมความจองเวรจองกรรมอ่ะคืออยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ คนดูจะได้ความตระหนักอะไรกลับมาจากหนังเรื่องนี้ต่อให้จะสยองแค่ไหนสุดท้ายมันคือเรื่องของความแค้นสุดท้ายมันคือเรื่องของความยึดสุดท้ายมันคือเรื่องของโทสะที่วางไม่ลงอืมอย่างเงี้ยเราจัดการกันไปแบบสุดขอบอะเท่าที่เห็นน่ะเออก็แบบทำลายสุดท้ายเราก็เห็นแหละมันคือการทำลายตัวเองของตัวละครเนาะ แล้วคนที่ไปดูแล้วในยิ่งยุคสมัยเนี่ยที่เราเห็นข่าวแบบเอาปืนไปยิงกราดเนี่ยอืมคือศีลธรรมจิตใจคนน่ะมันดำดิ่งกับเรื่องพวกเนี้ยเพราะว่าถูกเสพกันมาทางด้านนี้เยอะอยากอยากจะให้หนังดีๆสักเรื่องมันไปกระตุ้นอะไรบางอย่างสำหรับคนดูด้วยว่ามันเห็นภาพตัวอย่างแล้วว่าเจริญรอยตามทางเนี้ยแล้วมันจบแบบไหนอะไรเงี้ยก็ต้องไปดูว่าเขาจะวางตรงเนี้ยไปยังไงให้มันไม่ไปจบแบบเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรเงี้ยนะนิทานอีสโเออปเออรอดูคิดว่าน่าจะดีแล้วน่าจะจบได้สวยด้วย
ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเอาเท่าที่ดูสั้นๆตรงนี้นะพี่รู้สึกว่าวิธีการเล่าเรื่องเขาก็ชัดดีแล้วก็อืมอืมหนึ่งอย่างที่มันโผล่มาในใน Official Trailer ตัวนี้แล้วพี่รู้สึกว่าทำไมมันแข็งแรงจังเลยขนาดมาแวบๆคือบทพี่ว่าอืมพี่ว่าบทมันน่าจะคมฟังดูนะเท่าที่ฟังดูใช่จากเทรลเลอร์นะเพราะว่าอย่างถ้าสมมติว่าเขาการตัดเล่าเรื่องของเทรลเลอร์มาแล้วมันทำให้บทของแต่ละคนมันคมได้ขนาดนี้คือในหนึ่งบทในหนึ่งประโยคอ่ะมันสามารถเอฟเฟกต์กับสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนตอนปัจจุบันนี้แล้วก็หลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันทำให้เห็นภาพอะว่าอย่าคำว่าอย่าเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบมึงไม่ดูคือมันมีบทมันบอกทั้งสถานสถานภาพของตัวละครบริบทของสังคมความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยที่มันอืมอยู่แล้วมันครบไปเลยเช่นแบบว่ามึงไม่เอาผ้าสะอาดขาวสะอาดไหนวะมาเป็นชุดตอนศึกอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็อะไรมันเป็นอะไรเงี้ยคือมันบอกหมดเลยอะว่าเรื่องเนี่ยมันจะเป็นยังไงหมายความว่าเนอะมันเห็นนะว่าตัวละครมันจะถูกมันแปดเปื้อนมันถูกทำให้เปื้อนอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นจากตัวเนี้ยเห็นไหมว่าก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงก่อนหลังจากนี้มันเป็นยังไงแล้วเราเห็นในความเชื่อในร่องรอยความเชื่อในความแบบว่า ความเชื่อของคนว่าตอนบวชเนี่ยคือตอนศึกต้องเป็นชุดใหม่ต้องเป็นผ้าขาวที่แบบอืมสะอาอ่ดอะไรอย่างาเงี้ยเพื่อที่จะแบบว่ามันเหมือให้นเกิดใหม่เธอใช่ไหมที่ให้เขาเกิดใหม่บอกใช่ไหมด้วยแล้วก็ให้ชีวิตต่อไปมันเจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยบนพื้นฐานของความเจริญด้วยศีลสมาธิปัญญาที่ได้ร่ำเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยไอ้แค่บทแค่เนี้ยพี่ว่ามันไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้แต่พอมันมีปุ๊บอะมันคือความจำเป็นที่สวยงามเพราะว่ามันขอืยายมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสภาวะของตัวละครเองความเชื่อที่เคยมีมาของบริบทของสังคมอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นหมดเลยไงมันก็เลยพี่รู้สึกว่าเฮ้ยบทมันโผล่มาแป๊บเดียวแบบเนี้ยเล่าเรื่องนิดๆหน่อยๆแบบเนี้ยทำไมมันคมจังเลยมันคมพร้อมๆกับคัตติ้งที่มันออกมาเนี้ยบเหลือเกินสีที่มันดูแล้วรู้สึกบอกว่า อืเพราะข้อจริงมมันดูชัดที่มันไม่ได้ชัดแบบว่าชัดแบบอยู่ในผับอะแต่ว่ามันสีมันดูชัดแล้วมันดูจริงอย่างที่ออฟบอกพอมันดูแล้วรู้สึกความว่าจริงมันเกิดขึ้นปุ๊บอะมันทำให้เรารู้สึกอืลิงก์ง่ามยเข้าไปใหญ่เลยกับเรื่องนี้กับความเป็นตัวละครแบบนี้กับบริบทสังคมที่เราเคยถูกปลูกฝังเคยถูกเล่าถูกบอกถูกกล่อมมาอะไรอย่างเงี้ยมันในสังคมมาโดยตลอดอะไรเงี้ย คนที่อาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องไสยศาสตร์เลยแต่ว่าถูกพูดถูกกล่าวให้ฟังถูกบอกให้ฟังว่าเอ้ยเนี่ยเรื่องเนี่ยคือต่อให้ตัวเองคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระก็ตามแต่ว่าถูกอยู่ตัวเองก็ถูกอยู่ในบริบทเหล่านี้ถูกปะล่ะเพราะว่าตัวเองจะถูกปฏิเสธได้ก็ต่อเมื่อถูกเล่าถูกกล่าวถูกบอกให้ฟังอะไรเงี้ยจนพี่รู้สึกว่ามันพอมันเป็นเรื่องแบบนี้โดยที่มันเอาให้เห็นภาพอะว่าสิ่งที่เกิดมันสามารถเล่าเรื่องด้วยภาพพร้อมๆกับเล่าเรื่องด้วยบทพอเล่าเรื่องด้วยอืมภาพที่มันพอบทมันไปแบบนี้ปุ๊บอะมันให้เห็นวิธีมันให้เห็นสภาวะใช่ไหมแต่แต่ภาพอะมันทำให้เห็นอีกมิติหนึ่งอะเช่นเลือดที่แบบปุอืมที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยการเคี้ยวชาญหมากต่อจากหมอผีอะไรอย่างเงี้ย มันคือเรื่องราวที่มันแบบมันเล่าด้วยภาพเนาะเพราะเล่าด้วยภาพนี่คือมันเล่าเรื่องความเชื่อไงมันเล่าด้วยบริบทของสังคมความคิดอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยรู้สึกแบบมันนี้มันชัดเจนเพราะว่าเอาหนึ่งอย่างเรื่องนี้ที่มันชัดเจนมากๆเพราะว่าวิศวกรสังคมร่วมมันอยู่ในบริบทเดียวกันมันเลยเข้มแข็งทำให้สังคมร่วมของตรงนั้นมันเข้มแข็งจัดๆเลยพอมันเข้มแข็งจัดปุ๊บบทมันเลยแน่น แล้วมันการเลือกอืมที่จะเล่าเรื่องของสังคมนั้นๆฮะมันเลยดูรู้สึกแบบโอ้โหมันดูเป็นสังคมเฉพาะมากๆเลยเนอะแต่มันเป็นการตีแผ่ของพื้นฐานของพื้นที่ของสังคมเล็กๆเนี้ยแหละแล้วก็ขยายเข้าไปในบริบทของสังคมไทยอะไรเงี้ยแล้วโดยประกอบกับสังคมไทยมันมีเรื่องราวของความเชื่ออยู่เยอะเนาะคือแบบว่าพุทธผีพุทธพราหมณ์ผีเนี่ยมันคือเรื่องที่มันแบบใกล้กันมากใกล้กันสุดๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือมากกว่า80%ของคนไทยคือนับถือพุทธอะไรอย่างเงี้ย
มันเลยมีความแบบใกล้ชิดเข้าไปใหญ่ เรื่องราวแบบเนี้ยเนาะชอบชอบความเข้มแข็งแบบนี้ชอบเรื่องราวที่มันสามารถแบบมาง่ายๆแต่มันบอกการมีการเกิดสาเหตุของการเกิดการมีอยู่ตอนนี้และในอนาคตจะเป็นอย่างไรของตัวละครชอบแบบนี้ชอบเรื่องราวแบบนี้จริงๆเพราะว่ารู้สึกว่าเข้มแข็งคือเราสามารถเดาทางตัวละครได้แต่เราไม่สามารถมองเห็นอนาคตของตัวละครได้อย่างชัดเจนเท่ากับไปดู อืมอะไรแบบเนี้ยคือมันดูแล้วรู้สึกแบบมันยิ่งทำให้เราอ่ะแน่นกับตัวละครมากขึ้นอยู่กับตัวละครที่อเล็กซ์เล่นมากขึ้นนึกออกไหมอืมแล้วมันยิ่งแบบว่าอยากรู้เลยว่าตัวละครตัวเนี้ยมันไปทำอะไรมันไปบทแบบไหนยังไงและในสภาวะสุดท้ายก่อนที่มันจะเยี่ยวลดศพของพ่อตัวเองเนี่ยมันคิดอะไร อืม ใช่ มันแน่นตัวแบบพวกมันเนี้ยแน่นมันมันแบบมันโหแน่นจริงดๆจริงอืมแล้วแล้ววิธีการเล่าภาพแบบมันทำให้สภาวะที่อีกมิติหนึ่งของตัวละครมันชัดเจนขึ้นนอกเหนือจากบทที่จะบอกอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าบทอ่ะมันสามารถบอกได้ด้วยสภาวะของความคิดเนาะแต่การตีความอ่ะมันใช้ภาพขยายได้โดยแบบโอ้โหไปอีกหลากมิติมากๆอะไรเงี้ยอย่างที่ป๊อปบเทรอกอีกลเลอร์มันดึงเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเสียง อืมพี่ว่าคือเอาตรงๆนะเสียงเนี่ยมันมีผลมากๆนะกับหนังผีอันนี้พูดเลยนะว่าใช่หนังผีนะเพราะว่าการกล่อมประสาทที่สำคัญที่สุดสองอย่างเนาะคือ audio และ visual เนาะนึกออกปะออดิเขาคำว่าเอา audio มาก่อนเลยคิดดูสิอืมเออพอเอาaudio มาก่อนปุ๊บนั่นหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าอุ๊ยนั่นหมายความว่า เสียงมันสามารถสร้างการตระหนักรู้ของสภาวะตัวคนดูได้อย่างสำคัญ ใช่ เพราะว่ามันจะลิงก์ไปหมดเนาะคนได้ยินเสียงนกร้องตอนเช้าก็จะแบบหนึ่ง คนได้ยินเสียงปืนก็จะแบบหนึ่งถูกไหมคนได้ยินเสียงแบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บในหูข้างๆหูก็จะอีกแบบหนึ่งและอาการก๊อบแก๊บข้างหูก็ต่างกันก๊อบแก๊บแบบไหนก๊อบแก๊บแบบว่าเด็กบี้ถุงขนมหรือว่าเด็กกำลังกินขนมมันก็ก๊อบแก๊บได้นะนึกออกไหม อืมแต่ว่าไอ้ก๊อบแก๊บแบบอารมณ์แบบว่าตัวต่อกำลังจะเข้าไปในหูอย่างเงี้ยมันก็จะก๊อบแก๊บอีกแบบหนึ่งเนาะวะแล้วก็ยิ่งเป็นตัวต่ออาคมกำลังจะเข้าก็ก็ก็ปะมันก็จะแบบความแบบอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยประสบการณ์ร่วมมันถูกดึงได้ง่ายจากเสียงแล้วเสียงเขามาแบบโอ้โหมาใหญ่ก็มีมาเล็กก็มี แล้วใช้ความเงียบเป็นเสียงสำหรับการสภาวะแบบตระหนักรู้ของตัวละครที่เป็นสตันก็มี ก็เลยแบบในช่วงแป๊บเดียวแบบนี้มันมาเยอะว่ะชอบ แน่นแน่นแน่นขอขยายความเรื่องเสียงนิดหนึ่งอืมดึกคือลองคิดภาพตามนะภาพเดิมเลยนะคนกัดแอปเปิลหน้าตาปกติเลยนะอันนี้คือตอนที่เรียนซาวด์อืมได้ดูคลิปนี้แล้วแบบโหอนุภาพของการใช้เสียงมันขนาดนี้เลยเหรอเป็นภาพผู้ชายคนหนึ่งกัดแอปเปิลสีแดงดนตรีสดใสก็ดูก็คนกินแอปเปิลนะ แต่พอเปลี่ยนภาพเนี่ยนะภาพเดิมไม่ได้เปลี่ยนแต่พอเปลี่ยนซาวด์เป็นแบบมีอะไรที่มันดูเหมือนกับจะมีความคืบคลานเข้ามาแบบสยองสยองผู้ชายคนนี้กัดแอปเปิลท่าเดิมแต่ผู้ชายคนนี้เหมือนเป็นคนโรคจิตที่พร้อมจะทำอะไรบางอย่างแล้วคิดแผนอะไรอยู่ในหัวเห็นภาพตามไหมอืมเออเนี่ยคือการใช้เสียงในการใช้ขยายอารมณ์อะของภาพต่างๆอะแม้แต่ในหนังเรื่องเนี้ยอย่างที่เราส่งไปฟังสัมภาษณ์ใช้ออร์เคสตราในการครีเอทกับดนตรีร็อกลองคิดดูสิอะถ้าเกิดใช้แค่สองสไตล์อะฟีลลิ่งของหนังก็จะเปลี่ยนเลยนะ อืมอารมณ์ประมาณนี้แหละขยายแค่นี้จะได้แบบเห็นว่าแบบเฮ้ยซาวด์มันสำคัญนะอืม
พี่เชื่อว่าทุกคนดูแล้วรู้สึก แต่ว่าไปดูแล้วรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่ามาพูดกัน อืม มาเมาส์กันมาคุยกันใต้คลิปนี้นะทุกคนนะเพราะว่าหนังเรื่องนี้ออนไปแล้วจ้ะคำสารภาพของหมอผีนะจ๊ะออนตั้งแต่วันที่ แต่วันที่ 12 สิง 12 หาแล้วนะคะ แต่อย่างน้อยก็ไปอุดหนุนหนังไทยนะครับ จริงจริง ว่าก็ จริ ดี งจริง อืม ดูแล้วน่าสนใจใครไปดูแล้วหูพี่ปอนบทในเรื่องมันดีกว่านี้อีกค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ามา แล้ว มอย ภาพ กัน มันน่ากลัวมาก ก็ว่ามาหรือว่า หรือ ใคร ว่า บอก พี่ ว่า ป๊อปหนีไปอย่าไปดูค่ะเพราะว่าพี่ป๊อปเนี่ยน่าจะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าปิดตาไป 90%ของเรื่องแล้ว หนูฉีดแตกในโรงกับพี่ก็ว่ามา อะไรอย่างงี้ ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ดูกันติดตามกันมาโดยตลอดแล้วขอบคุณมากไปกว่านั้นคือทุกการสนับสนุนของเรานะไม่ว่าจะเป็นซับสไครต์ไลค์หัวใจแชร์นะครับขอบคุณมากและขอบคุณมากกว่ากันนั้นก็คือการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยการสแกนนะจ๊ะฝากด้วยนะครับ ขอตัด โอเค ค่า ครับ ตัว วันนี้พวกเรา ด้วยะ สามคนนะครับต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริง ๆ แล้วก็ต้องลากันไปแล้วนะจ๊ะเจอกันกับคลิปหน้า จะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากด้วยนะครับจากที่ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ครับ